Easy 101 Cooking แชร์วิธีทำหมึกย่างเวอร์ชั่นฝนตกนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับช่องเราแชร์สูตรอาหารเด็ดๆฟรีเลยนะถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับส่วนผสมจะมีซีอิ๊วดำหวาน80กรัมซีอิ๊วขาว20กรัมซอสฝาเขียว20กรัมปลาหมึก300กรัมนะครับแล้วก็น้ำเปล่า500กรัมครับเริ่มจากทำน้ำหมักตัวหมึกก่อนนะครับซีอิ๊วดำหวานครับตามด้วยซีอิ๊วขาวและปิดท้ายด้วยซอสฝาเขียวครับจากนั้นเราจะทำการคนจนเข้ากันเลยนะครับเสร็จแล้วจะได้น้ำหมักสีเข้มสวยแบบนี้เลยครับจากนั้นเปิดเตาไฟแรงสุดครับเราจะทำการต้มน้ำนะครับเพื่อทำการลวกตัวหมึกก่อนนะเพื่อให้หมึกนะครับมีความนุ่มไม่เหนียวนะครับแล้วก็ไม่กระด้างเวลาเราเอาไปย่างนะครับใส่หมึกลงไปลวกได้เลยนะครับการที่เราลวกหมึกก่อนเอาไปย่างนะครับจะทำให้เราได้เนื้อหมึกที่มีความนุ่มนะครับเคี้ยวอร่อยกว่านะครับบางครั้งถ้าเกิดสมมติว่าเราเอาไปย่างเลยครับเวลาตัวหมึกเจอไฟแรงๆเนี่ยมันจะหดแล้วก็ทำให้เหนียวได้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นเคล็ดลับที่ทำให้หมึกย่างครับย่างออกมาสีสันน่าทานแล้วก็อร่อยมากขึ้นครับเราลวกไม่นานนะครับเพียงแค่ให้สีของหมึกขุ่นขึ้นนะครับเราสามารถนำขึ้นได้เลยครับจากนั้นนำปลาหมึกลงไปแช่ไว้ในน้ำปรุงรสครับเป็นเวลา20นาทีเอาละครับทุกคนฟ้าฝนไม่เป็นใจครับฝนตกหนักเลยนะครับต้องเปลี่ยนแผนครับเอากระทะมาตั้งนะครับเสร็จแล้วก็ลงน้ำมันได้เลยนะครับเราจะใส่น้ำมันไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็เกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะเลยนะครับพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับเราใส่ตัวปลาหมึกลงไปได้เลยเราใช้ไฟแรงหน่อยนะครับเพื่อให้ตัวหมึกเนี่ยมีสีสันมีรอยย่างที่สวยงามนะครับแล้วก็ไม่ให้ตัวเนื้อด้านในเนี่ยมันแห้งจนเกินไปนะครับเราจะใช้เวลาไม่นานครับพอตัวหมึกมีรอยย่างสวยนะครับถึงเวลาครับทุกคนเอาขึ้นได้เลยครับเป็นไงครับเพื่อนๆสวยน่าทานไหมครับเราไปหั่นกันก่อนนะครับหั่นง่ายมากนุ่มๆเลยถึงเวลาสำหรับผู้ที่กดติดตามกดถูกใจและแชร์วิดีโอนี้นะครับรางวัลสำหรับทุกคนนะครับปลาหมึกชิ้นโตๆบวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดนะครับเตรียมตัวเลยนะทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามพีเตอร์มาชาแนลด้วยนะครับ